เมืองสามรสเมืองสามวังที่เขาบอกว่าเด่นสุดชัดสุดแล้วมันก็ตรงกับพวกเราที่ชอบด้วยคือเมืองสามรสไม่ได้คาดหวังเราได้ยินคำหนึ่งนะแม่ครัวขนมหวานขนมหม้อแกงแค่เราเห็นเนี่ยก็3 เวอร์ชันนะกินที่เอาออกจากเตามาเลยอร่อยมากรอบนี้เหมือนแบบตามลายแทงตามลายแทงเหมือนเราเป็นนักสืบอะมีรสอะไรบ้างรสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานเปิดนับซิว่ารวมสเกลด้วยเรามาเพชรบุรีกี่วัน9 วัน9 วันอะเพชรบุรีมีอะไรตั้งเยอะอะไรเงี้ยคือเราจำได้ว่าสเกลวันแรกอะลดลงที่ตลาดพอมาตลาดเช้าก็แอบตกใจนะมีถนนอันนึงอ่ะในตลาดใช่เส้นเล็กๆเส้นนั้นอะที่ยาวๆอะขายขนมหวานทั้งเส้นเลยมันไม่ได้มีแต่ฝอยทองทองหยิบทองหยอดนะมีทุกอย่างทุกชนิดอะ วุ้นสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างแล้วขนมหวานที่นี่สีค่อนข้างสีจัดจ้านนะถามเขานะว่าเอ้ยทำไมแบบสีขนมหวานเพชรบุรีจัดจังเขาบอกว่ามัน call attention คนโลคอลด้วยเพราะว่าคนโลคอลเนี่ยกินขนมหวานเป็น1 มื้ออะในหมดรสเนี้ยอันไหนขายดีสุดอะไรที่แบบหมดชัวร์ก็หมดทุกอย่างนะอ๋อหมดทุกอย่างแต่ว่าเราไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาอย่างไปเยอะคนที่ซื้อเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เพชรบุรีเขาได้รับรางวัลจากยูเนสโกเห็นอาจารย์แสนประเสริฐเล่าว่าเขาก็กรุ๊ปปิ้งผ่านแกสโทรโนมีเขาก็ใช้คำว่าเมืองสามรสเมืองสามวังการอธิบายเรื่องเมืองสร้างสรรค์โดยไม่มีประเด็นเนี่ยมันทำงานยากแต่ว่าการจับประเด็นโดยเอารสชาติเป็นตัวนำเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้งานขับเคลื่อนไปได้ดังนั้นเขาจึงว่าด้วยเรื่องเมืองสามรสด้วยนะครับรสที่1เนี่ยก็คือรสหวานจากน้ำตาลโตนดรสที่2คือรสเค็มจากเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรรสที่3เนี่ยคือรสเปรี้ยวจากมะนาวเฟิร์นจะเอาหวานเปรี้ยวเค็มก่อนเฟิร์นพูดสิแล้วแต่พี่ค่ะแล้วแต่พี่เอาอะไรเอาไปหวานก่อนนะสิ่งที่เราตามหาคือว่าเราอยากเห็นวิธีการทำขนมหม้อแกงแบบดั้งเดิมเพราะเอาจริงๆเนี่ยร้านที่ขายขนมหม้อแกงเมืองเพชรเนี่ยมากมายเยอะเราไม่รู้ว่าเราแลนดิ้งตรงไหนถึงจะแปลว่าใช่แล้วมันไปจบที่บ้านผู้ใหญ่ได้ไงนะมันมีคนแนะนำอยู่คนน่ะจึงน่าจะต่อเนื่องจากตอนที่เราไปตลาดเจ้านี้เขาแนะนำอีกเจ้าหนึ่งนะครับแล้วเราก็ไปตามหาเหมือนเราเป็นนักสืบอะไปหาคนนี้ก่อนนะแล้วคนนี้จะแนะนำไปหาคนนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปหาคนนี้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปบ้านผู้ใหญ่เราก็ไปเจอบ้านผู้ใหญ่มันเลยทำให้เราอ่ะได้ไปถ่ายตอนผู้ใหญ่ปีนต้นตาลก็ขึ้นต้นหนึ่งนี่มันจะได้หลายกระบอกไหมครับพ่อทุกแผ่ถ้าเราทำ5 กระบอกทีก็3ทีก็2ทีก็เป็น10 7 กระบอกอย่างนี้ทุกแผ่ถ้าเรานวด
ทำให้เราได้รู้นะว่าการขึ้นต้นตาลเนี่ย เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยาก แล้วพอเราไปหลาย ๆ ที่อ่ะเราก็ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ความนิยมในการขึ้นต้นตาลก็น้อยลงเรื่อย เด็ก ความอ รุ่ ด นใหม่ ทนด้วยแหละ ก็ ความ ไม่ อดทน ไม่ ๆเพราะมันก็เสี่ยง มัน นะ ลื่นมันลื่น ดู ครับ จากวิธีขึ้นอ่ะไม่ได้มีความปลอดภัย แต่ ใด เสี่ยง ๆเล จริ ย ง เพราะว่าหลังจากนั้นเราได้ยินข่าวผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่ตกต้น ตกต้น ตา ตา ล ล แล้วไอ้ตอนที่ไป บาดเจ็ เนี่ บ ยมันเหมือนกับว่ากว่าจะได้น้ำมันอ่ะก็ยากพอๆกับตอนเราไปถ่ายน้ำตาลมะพร้าวนะ เรื่องน้ำตาลโตนดกับเมืองเพชรบุรีเนี่ยมีชื่อเสียงมานาน ตั้งแต่สมัยโบราณผมคิดว่าสมัยอยุธยาเนี่ยคนในกรุงก็รู้จักน้ำตาลเมืองเพชรกันแล้ว แยก แต่ ไม่ออก แต่ก็ทั้งนี้ก็ผมก็จะกลับไปตอบอีกว่าไม่ได้มีเพชรบุรีเมืองเดียวที่ทำน้ำตาลนะ อ่าฮะ เมืองอื่นๆเขาก็มีนครชัยศรีแต่โบราณเนี่ยเขาก็ทำน้ำตาลสงขลาเนี่ยก็ทำน้ำตาลคือที่ไหนมีตาลแล้วมีคนขึ้นตาลได้เขาทำน้ำตาลได้ โอเค แต่เพชรบุรีเนี่ยทำตาลกันมาก อืม อาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยก็คือเมืองมันค่อนข้างเป็นที่ดอนแล้วก็มีความแล้ง อืม ปลูกตาลได้ดี แล้วสมัยก่อนก็ทำนาขึ้นตาลกันเป็นร่ำเป็นสันภูมิปัญญานี้ก็แพร่หลายไปก็จึงทำน้ำตาลกันเยอะโดยภูมิประเทศทรัพยากรธรรมชาติมันอาจจะทำให้ตาลเนี่ยของเพชรบุรีมีรสหวาน ผู้ใหญ่ก็มีเมียใช่ไหม ใช่ เขาก็กำลังหยอด เห็นเตาก็คิดว่ามาถูกทาง เขา แล้ว กำลังหยอดขนมหม้อแกงอยู่ เตาไซส์เท่า เล็ นี้ ก นะ ๆไม่ใหญ่เลย ประมาณ3 เตา 3 เตาไฟบนไฟล่างเนาะ ใช่ ข้างบน ใช่ เป็นถ่าน แล้วข้างล่างก็เป็นถ่านเหมือนกัน ไข่น้ำตาลกะทิ เผือก เผือก เผือกมันแทนแป้งอยู่แล้วไง ใช่เผือก มันได้ เผือกเชื่อม นได้ เผือกเชื่อม ถึงได้เป็นบอดี้ใช่ ก็คือเขาก็คนแล้วก็หยอด หม้อแกงจริงๆเนี่ยมันเสน่ห์มันอยู่ที่หน้าเลยเนาะเวลาที่เบิร์นหน้ายังไง เพราะเขาเบิร์นท็อปเยอะ ใช่ กว่า พอเบิร์นท็อปถูกต้องนี่แหละความอร่อยมันก็มาแต่เหมือนเราก็เห็นว่าพอเราชิมหลาย ๆ อันหม้อแกงที่นี่มันมี 2 แบบนะแบบที่เป็นคัสตาร์ด แบบฝรั่ง แบบที่มีบอดี้หน่อย 100 วันทันเหตุการณ์แล้วเดี๋ยวพี่ขอข้อมูล เขาบอกว่าหม้อแกงถ้าหน้ายุบอะ ขายไม่ได้ ผิด มัน ไอ้ที่ มันแรง มันแรง ทานมันแรง แล้ แล้ว วพอมันยุบมันก็ยุบไป มันกินอร่อยมันเป็นรูอ่ะมันจะเป็นรูพุนๆข้างล่าง แต่คนสมัยก่อนเขาชอบกินกันนะคนเก่าๆเขาชอบกินแบบนี้รูๆแต่ยังแบบเราชอบเนียนต้องมาเอากันโน้ตด้วย ขนมหม้อแกงเนี่ยเท่าที่เราไปดูเนี่ยเราสเกาต์หลายรอบนะ นี่เล่าให้ฟังนะ เราเคยไหมตอนไปแต่ละจังหวัดเขามักจะพูดกันว่าไปงานวัดแล้วไปกินอาหารที่อร่อย เราได้ยินคำหนึ่งนะ แม่ครัวขนมหวาน พูดจริง ๆ ว่าไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้คาดหวัง ให้ตื่นไปงานวัดก็ไปขับรถมาจากกรุงเทพอะแล้วพอไปถึงมันง่วงมาก ถ้าสมมติอีกนิดนึงจะขอขึ้นไปนอนบนรถละปรากฏว่าเอาไหมไม่เอาเดี๋ยวนี้ดูนิสัยไม่ดี เราก็เลยเอาใครดุที่สุดเราก็ไปหาคนนั้น วงของผู้ใหญ่ที่สุด ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าอันนี้เป็นแกนหลักของเรื่องขน แล้ว ม เขา หวาน ทำ เพช อะ ร ไร บุรี แล้วเขาทำอะไร เขากำลังเริ่มแยกไข่ ทำให้เขาดูมันเด้ไม่โดนอ่ะไหนว่าโดนลงมาถลายกันโนอยู่ว่าคนกลางที่ตายคนรายการนี่เขาเหรอ ป้าชื่อสงวน แล้วก็มีป้าอีกคนนึงที่ดูใจดีนิดนึง เราคิดว่าแยกไข่เนี่ยเราน่าจะทำได้นะ ไปนั่งมองเขาก็ไม่ให้ทำ ทำไมอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่า ทำไม่ เธอเป็นใครก่อนอันที่หนึ่ง 2 เธอมาทำขนมเขาเสียหรือเปล่าเพราะเขาจริงจังไง อ่า แต่เราคิดว่างานบุญคงก็ช่วยกันไงงานบุญ ปรากฏเขาให้นั่งเฉยๆอยู่สักพัก แล้วเขาก็บอกลองให้ลองเขาแยกไข่แกจะไปยังไม่เสร็จรูปเองให้มันกินละมั้งวันนี้ได้
ไข่แดงไข่ขาว ไข่ขาวน อกนั้นยังไม่พอเขาเรียก น้ำตา น้ำตาไข่ น้ำตา รู้จักไหม อะไรคือน้ำตาไข่ มันจะอยู่บนหัวของฝา นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียวฮะ แล้วเขาจะแยก ต้ เอา ง ไว้ แยกออกมา ทำไม ใช่ รู้ไหม ป็นขน คือเวลาเขาเอา หน แต่ไข่แดงไปอะแล้วใช้แต่ไข่แดงอะ อืม มันจะแข็งเกินไป อืม แล้วเขาจะไม่ผสมไข่ขาว อืม เขาจะเอาไข่ขาวไว้ เพราะเขาจะเอาไปทำขนมหม้อแกง อืม โดยสิ้นเชิง แยกนะ ทองไปทองก็คือไข่แดง อ๋อ ถูก แสด ปะ งว่าขนมหม้อแกงใช้แต่ไข่ขาว ไข่ขาวอย่างเดียว อืม แล้วไข่ขาวก็ต้องไม่มีไข่แดงปน อืม แล้วเขาก็แอบมีน้ำตาไข่ เอาไว้อีกหม้อเล็กๆหม้อหนึ่งเพื่อจะเอาไปผสมในส่วนของขนมทองเราก็มองแล้วตอนแยกไข่ก็มีแค่2ป้า แล้วอีกแป๊บนึงป้าก็สปริตไปขนมทองคือป้าสงวนไป ก็เหลือแต่ป้าคนนี้นั่งแยกไข่กับฉันเป็นสีขาว แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา ฉันก็เริ่มงงแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่มีแต่แม่ครัวนะ มีผู้ชายคนนี้เป็นพ่อครัวด้วยเขาจะเป็นมิสเตอร์ตวง แต่คราวนี้เขาตวงด้วยขัน ถ้าขายมากก็เอาน้ำตาลเกือบขันนึงอะน้ำตาลทรายหมดโลอะตั้ง8-9 ตอน ขัน นี้7 ต่อ 3.5 ลองว่าน้ำตาลมันแค่ไข่แค่ 7 ขัน ก็เอาไม่เต็มขัน ไข่ ไม่หมดโล ขัน อะ นะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งขัน แล้วน้ำตาลตะโนด3 ขัน โอเคป่ะ นั่นแหละเอาแบบนั้นก็ได้ ง่ายๆ ง่าย แล้วสูตรวันนี้เราเป็นแบบเนื้อเนียนละเอียดพุดดิ้งหรือว่าเนื้อแบบว่า ๆ เนื้อเนียนเลย เดี๋ยวดูคนปิ้ง เดี๋ยวดูเวลาเขาปิ้ง เพราะว่าคนแถวนี้ชอบกินเนื้อเนียนใช่ไหมคะ ใช่ไม่เป็นรูเขาจะไม่เร่งไฟล่าง ไฟล่างเขาจะเอาออกจะไม่เป็นรูถ้าเร่งไฟล่างจะเป็นรู แล้วเขาก็จะมามิกซ์รวมกัน พอรวมกันเสร็จอ่ะเขาต้องการให้มันเนียน จะเป็นแก๊งที่ใช้ผ้าขาวบางเยอะมาก อืม ซึ่งผ้าขาวบางกรองเสร็จมันก็จะออกมาเนียน เราก็จะได้ส่วนผสมแล้ว แล้วเขาก็จะหอมทั้งหมดเนี่ยไปที่เตา คราวนี้เขาจะเลี้ยงไฟจริงจังนะ จะมีไฟแบบที่เขาเตรียมสุมอะแล้วก็เป็นฐาน เป็นสเต็ป แล้วเขาก็จะเอามาวางไว้ เขาเรียกว่าเบิร์นท็อป เสร็จแล้วพอเขาเบิร์นท็อปเสร็จตอนปลายๆเขาจะเบิร์นปลาย ข้างล่างเขาจะไม่เอาไหม อือฮึ เขาจะแค่เอาสุก เอาแค่สุก แสดงว่าไฟเนี่ยไล่ความสุกเยอะสุดจากข้างบนจนเกรียม ข้างล่างจะเป็นแบบครีมคัสตาร์ดหน่อยถูกปะ คือ 80% ของการเลี้ยงไฟอะอยู่ที่ท็อป ข้างบน แล้วเขาไม่ได้เลี้ยงไฟแล้วใส่โมะเข้าไปตรงกลางนะ ถ้ามันเป็นถาดสี่เหลี่ยมใช่ป่ะเขาก็ตักถ่านน่ะรอบๆก่อน อ่า คือเลี้ยงไฟขอบ เลี้ เลี้ย ย ง ง ข้า ข้าง ง ก่อน แล้วตรงกลางเขาจะแบบ เว้นไว้ก่อน ไล่ๆ แล้ว ไล่ๆ ค่อยๆเพิ่มอือฮึ แล้วเราก็ไปยืนเกาะแล้วก็จะกิน จริงๆ เราอาจจะไม่ได้รู้นะ การไปแบบนี้มันไม่ได้รู้ไม่ได้มีคนบอกอะแต่มัน ใช่ เหมือนกับเราต้องสะกิดใจกับคำพูดคนนั้นคนนี้แนะนำอะแล้วเราก็ได้ไปตามลายแทงหลาย จ จุด นเจอ เมื่อวานเราไปที่ไหนนะ สงวนโพพระ สงวนโพฟ้าเขาให้เรากินที่เอาออกจากเตามาเลย อร่อยมาก มันจะเหมือนคัสตาร์ดร้อนอะ อร่อยมาก พ
เนียนอร่อยนะ อร่อยหอม อร่อย ใบ หอม เต มาย กจานเนี้ยอยู่ตรงกลาง ระหว่างคัสตาร์ดกับไอ้แบบแน่น เนื้อมันนุ่มนวลมา ใช่ กนะฮะแล้วก็ตรงหน้ามันอร่อยมาก อันน่าอร่อยมาก ได้ถึง energy ของน้ำตาล ตื่นเลยนะ เดี๋ยวตบกาแฟอย่างเดียว มีคำถามครับทำไมเวลาปลูกตาลต้องปลูกห่างๆกันเยอะไปหมดเลย ถ้าปลูกติดกันมันก็พืชมันปลูกติดกันมันก็ชะลูดขึ้นบนนี้มันไม่สามารถจะแผ่ต้นแผ่ แต่เหมือนมันไม่เหมือนสวนมะพร้าวสวนมะพร้าวก็ยังปลูกได้เยอะๆไงอันนี้ปลูกตาลปลูกห่างกันไปหมดเลย เหมือนกับว่ามันกิ่งก้านมันได้แผ่ด้วยถ้าสมมติเราปลูกติดๆมันไม่ได้แผ่มันก็จะชะลูดขึ้นอย่างเดียว เพื่อหาแสงแดดถูกไหม แต่หมายความว่าทำไมไม่ปลูกเป็นล็อกๆอย่างเงี้ย อย่างต้นมะพร้าวเหมือนมันใกล้กัน ต้น ก มะ ว่า พร้าวเขาก็จะปลูกเป็นล็อกเนี้ย อ๋ออั อั น น นี้ นี้ก็ปลูกกัน ปลูกตามคันนา อ่า ที่ใครที่มัน ใช่ปลูกตามคันนา ก็เหมือนกับว่า พออย่างตอนนี้ปลูกตามคันนาพอหมดหน้านาก็ทำตาลไงพอหมดหน้าตาลก็พอดีฤดูทำนาพอดี คือเมนหลักของที่ก็คือเป็น ทุ่งนาป่าตาลนะไม่แต่น่าคิดนะคะว่าถ้าเกิดสมมติอนาคตมันไม่มีใครอะเขาขึ้นต้นตาลแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไปเก็บตาลลงมาได้แล้วไอ้พวกที่เกี่ยวกับตาลทั้งหมดอย่างเงี้ย คงจะหมดไป แต่ตรงนี้เราพยายามสานต่อให้ลูกหลาน นุ่มเนียนนะคะ ขนมตาลทำยังไง นี่ทำไงไอ้ส้มๆนั่นน่ะ พี่พู ส้ ด ม สิ ๆเหลืองๆเนี่ย อ๋อ มาตาให้ดูก่อนเปิดฝาตึ้ง จีบมา มันนิ่มเนาะ โอ้นิ่ม เปิดฝา เฮ้ยหอมมากเลยเนาะ อ๋อแล้วสีนี่ เห็นไหมนี่แหละที่ขมมันจะหลุดเอง จานนี้ยังไม่หลุดเลย ถ่า ค่ะ ยรูปไว้ถ่ายรูปไว้ อันนี้ ถ่าย มัน ให้ หลุดเอง จำได้ มันงอมมากเห็นไหมงอมมาก มันนี่แหละไอ้ผมนี่มันหลุดเอง อันนี้นมน้อยป่ะ ขม คะ ไหมมาแกะอันนี้ไปขี้กันเลย เราไม่ใส่ถุงมือไม่ได้ แล้วมันเหลืองติด ได้ เนี่ย ถ้าไม่กลัวติด เห เห นี ล็ ย ก ว อะ ติดเล็บไง ไม่กลัวติดเล็บแล้วติดเล็บนานไหม เอาลูกนี้เลย ติดเล็บนานไหม ทำไม อันนี้มันสีเหมือนขนมตาลเลยอ่ะ ตรงนี้ที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ หอมด้วยอ่ะเอาแล้วเราทำอะไรคะเนี่ย ก็ต้องเอาไอ้นี่แหละออกนี่แหละ อ๋อ ตรงนั้นเราใช้เหรอคะ ต้องเอาเนื้อใส่น้ำ ไม่แอมเขาคิด อันนี้เขาเรียก ว่า ว่าเนื้อเหรอคะ เขาคิดว่าอยู่ในเม็ดอะค่ะจ้ะป้าเขามาจากดาวอังคารค่ะป้า แล้วลูกตาลที่เรากินน่ะ ไม่อันนั้นมันลูกตาล อ๋อ แล้วอันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้ก็ลูกตาลแต่มันเป็น ลูกตาลแก่ มันเป็นตะโนดสุก แล้วไอ้ลูกตาลที่เพื่อนมาจากดาวอังคารเขาเห็นแล้วมันเป็นสีขาวๆแล้ว ข้า จ้ะ วผ้านั่นกระโนดอ่อน กระโดดออก อันนี้แก่แล้ว อันนี้แกแล้วพอจนสุกอ่ะ นึกว่าเมื่อกี้ที่ เขา เขาบอกว่าขยี้ตาลน่ะคือเอาลูกตาล ที่ ขาว เรา ๆ ซื้อมา ข แบบ ยี้ นั้นแหละ ใช่ต้องอันนี้ แล้วมันก็ สรุปว่าอันนี้แก่หรืออันนั้นแก่ ผิดทุกข้อเล อัน ย นี้แก อันนี้ สุ แก่ กอันนี้แกอันนี้ตะโนดสุก จริงๆ คนเผ็ดเขาเรียกกระนมกระโนดสุก สี นะ ที่มาก็คือสีนี้นั่นเอง ใช่ กำหนดสุก ต้องมีคนอีกเยอะที่มีภาพเดียวกับฉัน แล้วตอนนี้เราเคลียร์แล้วนะ ขนมตาลมาแบบนี้นี่เอง อ่ะ ก็เลย ขนมตาลทำยังไง นี่ทำไง เขาปอก ทำ เป ยั ลื งไง อก อ่ะ เบาๆคือทุก เปลื อ อก ย่าง สีน้ำตาล ทุกอย่างที่ดูแข็งเนี่ยหลุดออกโดยง่ายดายแล้วก็ปอกออกแล้วก็เหลือเป็นใยไฟเบอร์ แล้วเขาก็เอานะขย ไอ้ตรงที่บอกว่าจะเป็นสีส้มอ่ะเขาพิวออกคล้ายๆกับมะเขือยาวนะคือพิวไอ้เปลือกนั้นมันจะเงาบางๆเอาออก แล้วมันจะเจอกากมะพร้าวที่นิ่ม ำมันคือกากแบ ๆค บนั้น ล้ายๆกากมะพร้าวเลย ใช่ แต่ว่ามันเป็นสีส้มสวยมาก คือถ้าเราไม่ไปเฉาะตาลมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองใช่ไหม ใช่ โอเคมันคือลู เอา ก เล เดีย ยว กั ค่ะ น ตักได้เลย มันคือลูกเดียวกันใช่ไหม เรารู้ได้ไงว่าต้องใช้น้ำเท่านี้ ใช่ป้าใช้ น้ำ น้ำ ไม่ เท่าไหร่ แล้ว นะ แต่เราไม่กำหนดน้ ฮะ ฮะ ถ้าใช้น้ำเยอะมันก็ ำมันก็ได้ทั้ง มัน นั้น ก็จืด ได้ มันก็จืด เวลาเทอ่ะเวลาอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอะเสร็จแล้วเราก็ถามนะเขาเอาสีส้มเนี้ยไปผสมน้ำก่อน เราก็ถามเพราะด้วยความเคยชินตวงเท่าไหร่คะคือต่อไอ้ลูกตาล เอาน้ำเท่าไหร่คะ เอาน้ำเท่าไหร่เขาก็พูดแบบเหมือนกับเราไม่เพราะเราไม่รู้เรื่องไง ว่าไม่ใช่บ้านเลย ไม่ ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราเข้าใจไม่ตรงกัน เราเข้าใจว่าสีส้มไปผสมน้ำปุ๊บแล้วก็เอาไปใช้ แต่ปรากฏเขาบอกไม่ใช่ ผสมน้ำเท่าไหร่ก็ได้ ขยี้ค่ะ ขยี้จนมันพึงพอใจเสร็จแล้วเขาเอาไปกรองเอาไปใส่ผ้าขาวบางปกติเรากรองเสร็จเราต้องใช้น้ำข้างล่างใช่ไหมปรากฏไม่ใช่ เอาเนื้อ เขาเอาเนื้อเขาบอก ใจ ว่า ผิดหมด เขาบอกถ้าเป็นคนโบราณน่ะมันนานกว่ามันจะได้ตัวน้ำทิ้งไปแล้วเหลือแต่ เนื้อ ลูกตาลเนื้อ เนื้อตาล เขาก็เลยต้องเอาไปมัดใส่ผ้าขาวบางแล้วมัดไว้ที่บ้านเนี่ย ตากไว้ แล้วเขาตากไว้ แห้งเมื่อไหร่เมื่อนั้นแล้วเขาจะเอาแต่ข้างใน ทิ้งไว้นานก็ ไม่ ไม่ ได้ ได้ ไม่ได้ เพราะมันจะขึ้น กลิ่ มันจะ มัน ขึ้ จะ น เป็นฟอง อ่าแล้วมันจะขึ้นด้วย มันก็ แล้ว เฟอร์เมนต์นะเนาะ มีกรรมวิธีในการผสม มีกะทิ มีน้ำตาล แล้วก็มีตัว แป้ง ลูกตาลแป้ง หมดเลยนะคะอันนี้คือ250 กรัมค่ะ อันนี้ คนทางบ้านทำตามได้นะคะ น้ำตาล150 กรัมค่ะ น้ำตาล ไม่ขึ้นเลยนะ อันนี้ อ๋อ นี่ยังต้องเก็บไว้ก่อนใช่ไหม อันนี้150อะคะ 150 ค่ะ ต้องให้มัน ขึ้นเกินไปไหมคะ มันขึ้นแล้วค่ะเนี่ย ขึ้นเกินไปใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อให้กล้องดูหน่อยว่าเวลามันขึ้นมันเป็นอย่างนี้มันเหมือนนมตาลแล้วอะ มันจะเป็นน้ำ ต้องการให้เป็นฟองไหมคะ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ทั้งนั้น แต่อย่างนี้ก็ใช้ได้เลย อย่างนี้ก็ใช้ได้เลยแต่ว่าพักอาจจะนานหน่อย อ๋อ แต่อย่างเนี้ยพักอาจจะไม่ ผั นา ด น แป๊บเดียว แล้วเราใส่เกินได้ไหมคะ ทำยีสต์ ใส่เกินก็ได้แต่เนื้อขนมมันจะเหนียว อ๋อมันจะเหนียว อันนี้คือน้ำตาล ถ้าเราใส่น้อยน้ำตาลกับกะทิค่ะ นี่วิธีคนของฉันยังใช้วิธีคนปลาต้องโกนะโอเค กะทิกล่องได้ไหมครับ กะทิกล่องก็ใช้ได้ค่ะ ป้าคะถ้าเราแบบว่ามีตาลวันนี้แล้วเราจะให้เขาทำอีก7 วันเราต้องทำไงคะเอาใส่ช่องฟิต ใช่ ได้ไหม ใช่ ได้ไหม ได้ ทำเป็นก้อนๆเห็นป่ะ อันนี้แช่ฟรีซได้ไหม ได้ค่ะ เทหมดนะคะ เทช้าๆนะเท ค่อยๆ ช้า ทำ ๆ ที เท ละน้อย ช้าๆทำขนมต้องเทช้าๆนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะนี่ก็คือพักไว้ กี่นาที พักไว้ คะ 1 ชั่วโมง พักไว้1 ชั่วโมง แล้วค่อยหยอด ใช่ค่ะให้มันขึ้นก่อนนะคะ จะกินไว้ ป้าคะแล้ววันห ตาล นึง บางต้นมันก็จะขึ้นช้า แล้ววันหนึ่งที่ทำขายเนี่ยค่ะ ค่ะ ทำขายกี่ซึ้งคะ ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่คนสั่งอะ อ๋อเอาทำเฉพาะคนสั่งเหรอคะ ใช่ ตั้งไว้สำหรับ มันยุ่งยากตอนทำกระทงเนาะ ใช่ค่ะ เปิดฝา อันนี้เนี่ยที่สำคัญคือเขาใช้ใบอะไรนะ ใบอีเหม็น เราก็แบบเรากินใบตองเนาะเท่าที่เข้าไปถึง ปกติจะ บ้าน ใช้ ที่เราเห็น ใช้ใบต อะไรเงี้ย าฮะ แล้วก็ใบอีเหม็นอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ที่ต้น เขาก็คือเหมือนแบบใช้อะไรที่ อยู่ ที่ ใกล้ มี ตัว อ่า ตั้งเลยนะคะ ตั้งเลยค่ะก็ไม่ได้หยิบนั่นนะตั้งเลยนะค่ะไม่ถึง25 นาที 25 นาทีจับเวลา แต่ขนมตาลที่บ้านครูเนี่ยไซส์จิ๋ว แต่สวยนะ มันได้แค่นั้น เพราะว่าต้องเอาใบอีเหม็นมาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน แต่เขาก็บอกว่าใบอีเหม็นมันให้กลิ่นบางอย่างที่หอมหลังจากที่นึ่งตาลเสร็จแล้วอะ ต่อจากรสหวานไปรสไหนดีคะ รสเค็ม เค็ เนาะ มค่ะ เค็ม รสที่ 2 ก็คือรสเค็มจากเกลือ เราอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเพชรบุรีมีการทำนาเกลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยก่อนที่ถนนเส้นคลองโคลนผ่านมาบ้านแหลมไปชะอำยังไม่นิยมใช้กันเนี่ยแทบจะไม่รู้เลย แต่คนจะเข้าใจกันว่าบ้านใกล้ๆเราก็คือสมุทรสงครามกับสมุทรสาครเนี่ยทำเกลือเพราะว่าถนนพระราม 2มันตัดผ่าน ค่ะ แต่พื้นที่ทำเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ คือพื้นที่ที่เพชรบุรี คือคุณนายเฟิร์นเอารายการของบ้านยุ้งเกลือมาให้เราดูว่าเขามีการจัดดินเนอร์ในยุ้งเกลือ พอไปเจอเนี่ยจะเจอน้องดา น้องดาเนี่ยเขาจะเป็นเจเนอเรชันถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเจเนอเรชันที่ ตรงนั้น 4 คือ นะครับ สังเกตไหมเดี๋ยวนี้เด็กหลายๆคนน่ะไปเรียนไกลๆเรียนเสร็จแล้วกลับมาอยู่บ้าน แล้วเขาเอาจริงเอาจังนะ พอเราถามเขาว่า
เกลือที่ไหนดังที่สุดในประเทศไทยเขาบอกบ้านแหลม เพราะบ้านแหลมเกลือมัน เข้มข้นนะผลึกใหญ่ แล้วเขาบอกใช้คำว่าอะไร น แกร่ง แกร่งใช่ แกร่ง ผลึกมันแกร่ง ทุกคนจะได้สวมบทบาทการเป็นชาวนาเกลือ1 วันนะคะก็ขอให้ enjoy กับอาหารและก็บรรยากาศ อันนั้นก็ถือว่าเขาพยายามเนาะ ใช่เขาก็เซตอัพออกมาได้ดี ได้ดี นะครับ ทำเหมือนเชฟเทเบิลยาวๆอะเขาจัดดินเนอร์อาหารประมาณ10 อย่าง 10 อย่าง แล้วอาหารทุกอย่างเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจจากเกลือ จาก การใช้เกลือ อาหารมีอะไรบ้าง แตงโมหน้าปลาแห้ง ซึ่งคำว่าแตงโมหน้าปลาแห้งเห็นไม่ชัด จริงๆ ต แต อน งโม กิน ปลาแห้งมันก็ต้องมีน้ำตาลใช่ไหม อันนั้นน่ะ ะ คือใช่ แต่ว่า มันเป็นส่ สุ วน ดท้าย ผสม เขาก็จะเอาเกลือมาตัดรสนะค เขา รับ มา ซึ่ง เน้น เป็น อ่ะ เกลือของ มา บ้า เน้น นแหลม presentation เนาะ อือฮึ เขาก็เอาเกลือมาให้เราเนาะแล้วให้เราหยอดเอง หยอดเอง ตามความ นะฮะ พอใจของเราใช่ไหม ใช่ แต่ลมดีมาก ข้างในก็สวยนะแต่ ใช่ ดีนะ สวยมาก ดำก่อนได้นะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไปโมมาจิ้มไว้แล้วเราก็ตักใช้ช้อนนะคะตักส่วนที่เราผสมแล้วได้นะคะเราจะได้ลองชิมค่อยๆใส่เกลือนะคะ ไม่ใส่เกลือ ปลาแห้งกับหอมเจียวค่ะ ตัวที่เป็นกรดๆจะเป็น เค็มครับ ปลาแห้ง อร่อยอยู่นะ มีเมนูอะไรอีก คลอปลาโอที่จำ คลอ ได้ ปลาโอเนี่ยปูชอบ เพราะปูชอบชื่อ อ่าฮะ เพราะไม่เคยได้ยิน คลอปลาโอเขาทำยังไงนะ ขูดใช่ไหม สไลด์เหรอ เอามาขูด แล้วก็มีรูปลักษณ์การปั้น ให้เหมือนลูกชิ้น อ่า แล้วก็จริง ๆ คลอปลาโอฟังดูแล้วมันจะเหมือนเผ็ดๆใช่ไหมแต่ไม่ใช่ มัน เป็นแกงจืด ซุปเป็นซุป เป็นแกงจืด ไร้ คือจริง ๆ เราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเขาเรียกคลอปลาโอ แต่เขาต้องมากระซิบเราว่าพี่เราไม่ได้ใช้ปลาโอนะ เราก็คิดว่าอ๋อเธอหาปลาโอไม่ได้เหรอเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกลึกซึ้งกว่านั้นคือ การทำนาเกลือมันจะคล้ายๆการทำนาข้าวมันจะมีเขาเรียกคันนา ขนาด มันก็จะมีร่องน้ำอ่ะเขาเลี้ยงปลากระพงอยู่ในคันนา จริงๆปลากระพงมันเลี้ยงได้หลายน้ำอาจจะเป็นน้ำกร่อย เขาก็เลี้ยง น้ำ น้ำกร่อยอยู่แล้ว น้ำกร่อยก็ได้ น้ำทะเลก็ได้นะครับ แล้วเขาเลี้ยงในนาเขา นะครับ เขาก็เลยอยากจะพรีเซนต์ว่าจริง ๆ นาเกลือเขาอ่ะมันมีอะไรบ้าง แล้วแม่ของคุณดาเนี่ยจริง ๆ แล้วก็เป็นเจเนอเรชันที่ 3 เป็นคนทำกับข้าวเนาะแล้วมันก็มีเมนูหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแม่ของแม่คุณดาคือยาย เป็นชาวนาเกลือ เขาบอกว่าเวลาชาวนาเกลือแต่ก่อนจะออกไปทำงานเนี่ยมันไกลมาก ต้อง เขาก็จะไม่กลับบ้าน ห่อข้วไป เขาจะหอบข้าวไป เขาก็จะเอาข้าวเนี่ยไปทำในใบบัว ใส่ใบบัว อืม ครับเราไปช่วยเขาห่อด้วย แล้วก็จะงัด เราไปช่วยเขาห่อทั้งหมดเลยด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ทานข้าวใบบัวนะคือ ถ้าอร่อยฝีมือการห่อพวกเรา ใช่ ราคาเกลือของเพชรบุรีเนี่ยเป็นตัวกำหนดราคาเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลในตลาดเกลือ ถ้าปีไหนมันผลผลิตมากมันอาจจะเบาๆลงหน่อยราคาอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นรสที่ คือเรามีการต้องไปตามล่าหา by product อ่ะ byproduct เป็นเพราะเราพยายามจะแบบอันนี้เกลือแล้วอ่ะแต่เราต้องการจะ เค็ม ลิงก์ เค็มมีในไหนบ้าง ใช่ นะถ้าเด่นก็คือเรื่องการถนอมอาหาร บ้านผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่สำอาง บุษ บุษ บา บาจำได้ไหมตอนฉันลงจากรถ พอเราลงเราก็จะรู้สึกว่าเราเคยเห็นปลาเค็มเยอะกว่านี้ แล้วเนี่ยตู้น้ำแข็ง1 ตู้ 2 ตู้ แล้วเขาเปิดฝาไอ้ ใช่ ตู้แช่ ตู้แช่ แล้วก็ยกปลาเค็มขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง ตัว ตัว1 2 3ไม่ไหวอ่ะ ไม่มีใครช่วยพี่เลย ร้านนี้เขาขายปลาเค็มครับผู้ใหญ่สำอาง อยากจะชัวร์ บุ ว่า ษบา อร่อยไหมก็ต้องให้เขา เลย ทำ อยากจะขอเช็คของนิดนึง อันนี้ปลาเพิ่งได้ที่เลยนะเนี่ย ไม่ตอนเราไปพันนกเขาบอกว่าปลาเค็มเนี่ยต้องทำในเรือ แล้วมันจะ ใช่ ออก เขา แดง เขาจะหมักในเรือ ใช่ หอมไหมจริงๆมันต้อง หมั ฟิ ก ต เกลือเหรอ ต้อง คะ ฟิตอีกวันหนึ่งค่ะ ถ
ทีนี้ หมักเกลือ ใช่หมักเกลือ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่ตากแดดเขาตากฟรีซเหรอ ไม่ต้องตากให้แห้งก่อนนะพึ่งลม อ๋อแล้วก็เก็บในฟรีซ ใช่แล้วก็ใส่ฟรีซอันนี้ยังไม่ได้ เว อัน ลา นี้เพิ่งเก็บ เวลาเราจะเรียกพึ่งกี่วันเนี่ย เราจะเรียกว่าปลาเค็มอะไรปลาเค็มบ้านแหลมเหรอ อินซีเค็มหอม ของใคร ของดีบ้านแหลม ของดีบ้านแหลม ต้องผู้ใหญ่สำอางด้วย ผู้ใหญ่สำอางนี่คือเป็นสามีเราหรือเป็นเรา เป็นเราค่ะ อ๋อคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ ปรากฏว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่เมียผู้ใหญ่ ก็เป็นผู้ใหญ่ เราก็รู้สึกว่า เอออันนี้มันใช่เหรอ ใช่ที่เฟิร์นมันจะเอาเหรอ เพื่อให้เกิดแบบความพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ เพราะถ้าไม่ใช่เราก็จะเอาออกนะ เพราะเราคิดอยู่ในใจ ถ้าปลาเค็มมันไม่ได้อร่อยอะไรแบบเนี้ยก็จะเอาออก ปรากฏว่าปลาเค็มเขาดีนะ ตอนที่เขาหั่นน่ะมันมีน้ำมันปลาออกมาเคลือบแบบ อืม เนี่ยคือปลาเค็มที่ดี พูดมาก่อนว่ารัดทำไม รัดเพื่อไม่ให้เนื้อปลาพอทอดอะมันจะไม่แตกชิ้นมันจะส เกิ ว ด ย มาไม่เคยเห็นเลยอ่ะอ้าวอันนี้ซื้อไอเดียอะไร ก่อนจะทอดเขาต้องรัดอย่างนี้ก่อนแล้วเขามีอุปกรณ์นะเว้ย เหมือนทำไอ้นี่เลย สเต็กผูกเชือก ไม่งั้นมันจะแตกไม่สวย นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะทำยังไงไม่ให้ปลามันแตกตอนทอด เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้ว หมายถึงว่า เขาออกไป หมายถึงว่าเราทอดให้ลูกค้าด้วยเหรอ บริการทอดให้ฟรี โอ้ เพราะว่า ดีจังเลยอ่ะ เพราะว่าลูกค้าที่อยู่คอนโดอะไรเงี้ยไม่สามารถทอดได้แล้ว ทุกสเต็ปที่เขาทำอ่ะ เราจะเริ่มเชื่อเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้เราเรียกว่าปลาเค็มบ้านแหลมได้ไหมจับแถวนี้ทำแถวนี้ ก็คือ ป๋า ป๋า ชาวประมงแถวนี้ ใช่ก็ชาวประมงที่ในพื้นที่นี้แหละแต่เรือเขาจะไปออกตาม ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาก็จะกลับมาเข้ามาจอดที่บ้านแหลมเราก็ไปเอาที่เรือ แต่ระหว่างนั้นจริงๆอ่ะเราหาร้านกินข้าว เพราะว่าหมดหวังกับผู้ใหญ่แล้วเพราะแบบว่ากินที่ไหนดีร้านไหนอร่อยแถ ยั ว ง นี้ ถามผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆทานแถวไหนอ ผู้ใหญ่ ร่อย ก็ตอบไม่ ไม่แล้วผู้ใหญ่อ่ะ ไม่มี พูดเรื่อง หมายปลายทาง พูด ให้ เรื่อง เรา ปลาเค็มอยู่อ่ะ ก็ไปทุเรียนอย่างเงี้ย คือมันจะน่าเชื่อถือไหมอ่ะ จบที่ไหน จบ ปรากฏ ที่ผู้ใหญ่ทำกับข้าวเลยละกัน มาดีไหมดี มันไม่ได้เค็มมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่เอา เขาอยู่กับทะเลเขาก็กินปลาดีๆได้อะแต่ว่าเราอยู่ไกลทะเลหน่อยเรากินปลาอุกะแล แต่ลองทอดให้กรอบ พี่ไปเจอปลาเค็มอีกอันนึง ชื่อปลาอกกระแลเค็ม พี่ก็ไปเจอที่แก้วกาหลงชอบด้วย ชอบเลย อร่อย อันนั้นอร่อยนะฮะ ซึ่งมันคงเป็นวิธีถนอมอาหารของสิ่งที่หามาได้เยอะๆ แล้วกลัวจะพังแหละ มันก็เป็นที่มาของการที่เขาเอาอาหารที่ถนอมไว้แล้วเนี่ยมาแปลงเป็นแกงเป็นของกินต่างๆ พ
ส่วนรถที่3เนี่ยผมคิดว่าเป็นรถที่มาทีหลังสุด อืม คือ2รถแรกเนี่ยสามารถมีการอ้างอิงไปได้ถึงสมัยอยุธยา แต่รถที่3เนี่ยคือรถมะนาวเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจากมีการทำระบบชลประทานขึ้นในเมืองเพชรบุรีเพราะผมถามคนเก่าๆเนี่ยเขาก็ว่าสมัยโบราณเนี่ยไม่ได้ปลูกมะนาวกันหรอกสมัยโบราณก็ทำนาขึ้นตาลแต่พอมีระบบชลประทานมีน้ำเนี่ยก็มีการปรับพื้นที่กันครั้งใหญ่ป่าสแกป่าไผ่อะไรก็ที่ไหนอยู่ในใกล้พื้นที่ระบบชลประทานเนี่ยก็ทำมะนาวกันประมาณสัก40 ปีในช่วงนั้นก็บอกว่าคนเพชรบุรีรวยมะนาวกันมากนะฮะโดยเฉพาะคนทางฝั่งบ้านลาดทางฝั่งนู้นแล้วก็ทางฝั่งท่ายางอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในเขตระบบชลประทานนะฮะมะนาวนี่รู้ไหมว่าเพชรบุรีเนี่ยปลูกได้จำนวนปริมาณ1 ใน 4ของทั้งประเทศปลูกอยู่ที่จังหวัดนี้ไม่รู้เลยเนี่ยคือเรารู้ว่าเราไป Google กันไงไม่รู้เลยแล้วอันหนึ่งที่ยิ่ง Amaze กว่าคือ ไม่รู้เลยว่าเราขับผ่านตลาดที่ขายมะนาวตลอดเวลานะครับไปกลับจากหัวหินเนี่ยซึ่งมันเป็นตลาดใหญ่มากแล้วมันอยู่แค่ริมถนนชื่อตลาดหนองบ้วยนะครับหนองบ้วยตลาดมะนาวจริงๆเริ่มตี 4คือเขาบอกว่าให้เราเข้ามาดูได้ใช่ป่ะเราเข้ามาถ่ายได้จริงๆเราอินเลิฟเครื่องจักรตัวนั้นว่าเราเห็นทำไมตลาดอะไรวะทำไมเครื่องจักรมันเยอะมากเลยใช่คร่าวๆนะวันหนึ่งเนี่ยส่งกี่ลังแบบนี้เข่งประมาณเป็นแสนเลยแสนลูกเมื่อก่อนทำเยอะกว่านะเมื่อก่อนทำวันหลายแสนเลยของเศรษฐกิจมันอย่างว่าอะไรนะคนใช้น้อยลงจังหวัดอะไรวันนี้ไปหาดใหญ่นครชุมพรไปหาดใหญ่แล้วก็เขาจะซื้อขายกันเนี่ยก็คล้ายๆกับตลาดปลาเนาะเขาจะซื้อขายกันจากการไม่สะสมของเขาจะมีออเดอร์แล้วเขาก็จะมีคนกลางนั่งอยู่เป็นซุ้มใหญ่ๆคนกลางตัวกลางเนี่ยจะมีเครื่องจักรหรือไม่มีก็ได้แล้วก็คนกลางนี่จะรับซื้อจากไร่ซึ่งเราจะเห็นนะชาวไร่จะมานั่งอยู่ในซุ้มนี้ด้วยใช่แล้วมานั่งเราก็สังเกตเห็นว่ามีโต๊ะรับรองเป็นกาแฟแบบนี้กาแฟถุงให้กินเขาบอกวันนี้เราชวนคุยทุกแผงแล้วเขานับผิดนับถูกทำไมบ้านนี้คนขายเยอะจังคะอันนี้คนไล่อ๋อคนไล่เอามะนาวมาส่งอ๋อมะนาวมาส่งแล้วเขาเลี้ยงหนมเหรอเลี้ยงกาแฟค่ะอ๋ออันนี้เป็นมาตรการเลี้ยงกาแฟมาภายนี้ได้กินกาแฟทุกเช้าแล้วคนไล่มาทุกวันไหมคะก็ผัดกันมาค่ะก็จะมากันทุกวันมาแทบทุกวันวันนี้เอามากี่เข่งวันนี้ของลุงมากี่ลุงเอามาส่งเท่าไหร่5,000 ครับ 5,000 ลูกลุงมีกี่ไร่คะ9 ไร่ครับ9 ไร่แล้วเก็บมะนาวได้ทั้งปีไหมปีครับทั้งปีกี่เดือนถึงได้ตั้งแต่ออกดอกเนี่ยกี่เดือนได้ผล6 เดือนครับ6 เดือนเลยเหรอแล้วของลุงส่วนมากไซส์อะไรของลุงเบอร์อะไรอ๋อเบอร์เล็กเราก็คิดว่าทำไมเขาต้องให้กินซื้อขายเสร็จก็กลับบ้านสิไม่คนนี้ที่มาจากไร่แล้วเอามะนาวมาส่งอาจจะ 5,000 ลูกวันนี้เป็นชาวไร่ธรรมดานะเขาจะนั่งรอแล้วเฝ้าว่าตัวกลางเนี่ยจะเจรจากับคนมาซื้อได้กี่บาทถ้าได้มากก็จะแบ่งให้มาก
คนไหนคือเท่าแก่อ๋อเสื้อชมพูอ๋อเป็นเท่าแก่พี่ครับพี่ถามหน่อยว่าคนนั้นน่ะคือเขามาขายใช่ไหมเป็นคนไล่ คนไล่ค่ะ แล้วก็เอามาส่ง ค่ะ สมมุติเขาส่ง 5,000 ลูกเนี่ยแล้วพี่ขายได้ 5,000 ลูกพี่ได้กี่บาท ก็หักไว้ค่าขายใช่ไหมคะ ก็ประมาณ300 บาทอะไรเงี้ยค่ะ ค่าขาย บางๆเนาะ ค่ะ ก็แค่นั้นเลย ใช่ ก็หักค่าขายไ แล้วยิ่ง 300 บาท แล้วยิ่งถ้าเขาเอามาให้เยอะ แล้วขายไปได้เยอะก็จะได้ไอ้ส่วนต่างตรงนี้เยอะ ใช่ใช่ถ้า10,000 ลูกก็500 บาทอะไร หมื่น เงี้ย ลูก ค่ะ 500 บาท ค่ะ แล้วพี่เอาเฉพาะค่าขายจากคนไล่ ใช่ ไม่ได้เป็นลูกเป็นค่าขาย ใช่เป็นค่าขาย ก็คือเป็นตัวกลางขายให้ ใช่ค่ะ มะนาวเขียวหวาน เดี๋ยวกันนะ เทียบกันหน้า เขียวหวานจริง เขาบอกว่ามะนาวแป้นที่นี่เปลือกบางน้ำเยอะมีกลิ่นหอมแต่ต้องเป็นของท่ายางนะก็นี่ขนาดจับทุกไซส์เลยนะไซส์ขนาดไซส์ใหญ่สุดก็บางนะกดน้ำมะนาวเนี่ยเวลาเช็คดูว่าเปลือกหนาไม่หนาเนี่ยกดไปอ่ะถ้าน้ำมันขึ้นแล้วกลิ่นมันออก ขายแล้ว แปลว่าใช้ได้ ขายแล้วหอม บางมากนะ หอมมากไหมหอมมาก เปรี้ยวนะ มันเหมือนมันเป็นเปรี้ยวที่ถูกต้องเวลาถ้ามันไปอยู่ในต้มยำอยู่ในยำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเปรี้ยวประมาณเนี้ยเปรี้ยวแต่ไม่แบบรุนแรงมีหวานปลายๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซับซุนีรับซื้อมะนาวขายปลีกขายส่งวันนี้ขายวันนี้จะขายสักกี่ลูก น่าจะราวๆ40,000 70,000 คุณตัดค่าอยู่ อันนี้คือขายแล้วเป็นค่าขายหรือเป็นกำไรเป็นลูก กำไรลูกละ ลูกละ อ๋อซับซุนีเขาเป็นเจ้าใหญ่ที่สละเวลาคุยกับเรา คือพอเขาอธิบายว่าเขาจะมีแม่ค้ามาซื้อเราก็เดินตามเอากล้องเดินตามแม่ค้าเขาวันนี้มาซื้อเนี่ยป้าเอาไซส์อะไร รวมเบอร์แล้วจะเอาสักเท่าไหร่วันนี้ ยังไม่รู้เลยเพราะว่ามะนาวควรเก็บเยอะนะ ประมาณการเอาเท่าไหร่ดี 2-3 หมื่นแค่นั้นแหละ 2-3 หมื่นคือแม่ค้ามาถึงก็จะควักช้อนตรวจแล้วแม่ค้าหน้าที่ของแม่ค้าคนนี้เลยซื้อมะนาววันนั้นซื้อกี่ลูก5-6 หมื่นลูกอ่ะแต่ซื้อไม่ได้เจ้าเดียวนะเขาก็ควักขึ้นมาแล้วหน้าที่ของเขาคือคอยบอก เช็ค ป้าซับซุนีว่า เท่าไหร่ นี่ไงไซส์3อะไรเนี่ยมันมีไซส์5ปนแล้วเนี่ยมันมีมะนาวลายด้วยมันก็มีมะนาวเกลี้ยงกับมะนาวลายอีกเอางั้นขอต่อแล้วกันเอาหมดนี่แหละไม่ต้องคัดออกขอต่อแล้วกันจากเท่านี้บาทเป็นเท่านี้บาทเช่นจากบาท ลูกละ บาท 8 บาท 20 บาท 20 ก็จะขอต่อลงว่า 80 ส บา ตา ท งค์ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าป้าเขาพอไหวเขาก็จะยกให้แล้วก็จะมีคนมาขนออกไป ก็เรียกว่าซื้อขายกันจริงจังซื้อขายกันเป็นหมื่นลูกแล้วเอาไปชลบุรีนึกออกปะแล้วป้าก็บอกว่าพอมะนาวเหลือเขาจะเอาไปขายให้กับโรงหนึ่งก็ถามว่าโรงนี้รับซื้อของทุกคนไหมคะป้าเขาบอกไม่รับซื้อเฉพาะคนพูดจารู้เรื่องแปลว่าคำว่าพูดจารู้เรื่องคืออะไรวะจ่ายเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ร้านถุงนี้ขายปลีกได้ไหมครับ ได้ อย่างนี้200 ลูก แต่ส่วนใหญ่ 200 บาท ส่วนใหญ่มีจองหมดแล้ว อย่างอันนี้ไปโรงงานได้ ทั้งหมดเนี่ยคือถ้าเหลือไปโรงงานได้ ได้ค่ะ อ๋อเพราะปลอดภัย อ๋อ นี่ได้ข้อมูลใหม่ ถ้าเหลือทุกวันเนี่ยปลอดภัยเลยคือไปโรงงานอย่างเดียวเลย ไปค่ะมันมีแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเขาก็ไม่มีที่ไป คอนเน็ชัน เพราะว่าโรงงานนี่มัน เลือกคน เงินช้าหน่อย เงินช้าเหรอ ใช่ ไปขายโรงงานกี่วันได้เงิน เป็นปี เป็นปี เราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจเขา เราขายได้เราขายไม่ได้เขายินดีที่จะรับเรา แล้วเขารับกี่บาท
มันราคาที่เราที่ไม่ได้กำไรหรอกแต่ช่วยกันเอาไป อ๋อหมายถึงว่าดีกว่าขาดทุน ดีก็อยู่มัน ดูมันเหลื เสี อย ง แล้วเราก็ไม่มีตะกร้าให้ลูกไล่ใส่ อ๋อ เขารับเป็นบางคน แล้วซับซูนีนี่อยู่ในวงการนานเท่าไหร่ละ 35 ปี 35 ปี แล้วไอ้เครื่องแยกนี่ของซับซูนีไหม ใช่ อ๋อเขาแยกหมดยัง แยกเป็นไซส์ แยกเขาจบยังคะ นะ ยังแยกอยู่ไหม ยัง งานจบยัง งานยังไม่ได้ทำค่ะ อ๋อโอเค คือมะนาวเนี่ยมีการคัด2รูปแบบ มีการคัดจากคัดมือ แล้ว กับ ก็ คัด เครื่อง เครื่องที่คัดมะนาวเนี่ยนะ เกือบส้มนะ เราเห็นตั้งแต่ เบอร์ศูนย์ ไม่อันเล็กสุดก่อน อันเล็ก อันเล็กสุด คือเบอร์10 ซึ่งเบอร์4 เบอร์ เบอร์4 5 ไล่มาจนถึงอันสุดท้าย แปลว่าลูกใหญ่สุดที่ไม่ลงตามหลุมทั้งหมด6 รางที่ผ่านมาเนี่ย คือลูกใหญ่สุด คือลูกใหญ่สุด บนเครื่องเนี่ยเรียกว่าเบอร์0แต่ว่าพอใส่ถุงเนี่ยเรียกว่าเบอร์3เพราะอะไรมันมีแบบถุงละ300 ลูก500 ลูก400 ลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกกันตามเบอร์ขาย เบอร์300นะครับ เบอร์300เบอร์ เบอร์3 500 แปลว่า300 ลูก แต่เวลาคัด พัน ด้วยเครื่องเนี่ยเขาจะใช้วิธีชั่งน้ำหนักขายนะ เพราะเขาจะไม่มานั่งบอกอีกนะว่ากี่ลูกเขาจะใช้ชั่งน้ำหนัก แต่เวลาเราไปเดินไปเจออีก เราจะเจอคนที่คัดมืออแล้วคัดมือเขาไม่ได้คัดแบบง่ายๆเขาบอกคัดเป็น20 ปีนะล้วงขึ้นมาแล้วเขาโยนเหมือนทอยกองอ่ะแล้วเขาคัดเนี่ยเขารู้เลยทอยกองก็ยังไม่ยากนะ เพราะว่าใหญ่เล็กอ่ะสมมุติว่าเธอเก่ง เธอก็ต้องทำได้แต่ทุกทอยกองเนี่ยเขารู้ว่าตอนนี้ไป27 ลูกแล้ว31 ลูกนับพร้อมกันอ่ะมันทำได้ไงวะ งงอันนี้งงเก่งมากเลยเพราะว่าเขามีตะกร้าอยู่ประมาณสัก10 อันเนาะนับใส่อันนี้นับใส่อันนี้แล้วทุกอันต้องให้จบ100 ลูก ให้นับเลยนะบอกนับเลยพี่ เขาบอก ะไรงี้ย ว่าการที่เขาต้องนับ อันนี้200 seriously ว่า 200 เนี่ยเพราะว่าคนที่เป็นแม่ค้าคนปลายทางอ่ะเขาขายเป็นลูก ถ้าเราขายเขาเป็นลูกแล้วไม่ครบเขาจะขาดทุน ซึ่งอันเนี้ยเวลาเล่าอย่างนี้มันไม่ได้สำคัญหรอกบางทีมันเป็นเรื่องจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันเป็นเลิฟสตอรี่ระหว่างทางที่ทำให้เราเจอกับผู้คนน่ะเขาอยู่มีชีวิตประจำวันในจังหวัดเล็กๆแต่เขาโคตรสำคัญเลยในอนูของเขาอะเขาจะมีจ็อบที่ธรรมชาติสร้างให้ว่าคุณต้องเป็นคนแยกมะนาวอะแต่เขาสำคัญนะแล้วเขารู้เรื่องที่เขาทำไม่มีใครไม่สำคัญเลยคือมะนาวที่ถึงมือเราแล้วอ่ะกี่ลูกเนี่ย2 ลูกเนี่ยผ่านมือคนมาเป็น10 คนกว่าจะถึงมือเรา แล้วจริงมะนาวอาหารเพชรบุรีไม่ เห็น ไม่มะนาวเท่าไหร่ แต่ปรากฏเราไปอยู่ที่หนึ่งนะครับที่บางควาย มิสเตอร์ปลา ผู้กำกับพยายามจะอยากได้ช็อตบีบมะนาวจากอาหาร ซึ่งไอ้มะนาวอันเนี้ยเขาคาดหวังว่ากล้องจะจับได้แบบปึ๊ดเลยนะเพราะว่าเราจะไปบีบใส่เมนูพล่าซึ่งใช้มะนาวเยอะมากสังเกตไหมว่าทำไมต้องกลับไปเพราะว่าหาอาหารที่ทำ ด้วยรส ส่วนผสม เปรี้ยว ของมะนาวไม่ค่อยมี แต่ปรากฏว่าเป็นจังหวัดใหญ่ที่เป็นคนส่งมะนาวให้หล่อเลี้ยงมะนาวเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดเรื่องมะนาวมาทีหลัง ครึ่งประเทศแต่ว่ารสชาติเปรี้ยวอ่ะมันซ่อนลึกอยู่นะอยู่ในทุกอนูของการเป็นหน่อไม้นะเว้ยแล้วเรามาเจอหลายครั้งเนี่ยเราก็ไปสเกาต์เจอแบบหน่อไม้ดองคือเราอ่านมามันจะต้องมีการดองหน่อไม้ในไห5 ไหเลยทั้งหมดเนี้ยก็คือเหมือนเราพยายามกินอาหารของคนพื้นถิ่นนะบางครั้งมันกินไม่เป็นเนื่องจากว่ารสเปรี้ยวของเขาเนี่ยน่าจะมาจากการถนอมอาหารแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้การที่ดองหน่อไม้ไว้เอาไว้กินเป็นรสเปรี้ยวเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวหลักเนาะ
ที่เอามาใช้ แล้วแม่ทำอะไรอาชีพทำนา แล้วอาหารพวกนี้ปกติคนก็กินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ก็กิน บ้านนี้แกงอร่อยสุดในหมู่บ้านแล้วป่ะคะ โอ้ไม่ใช่แล้วจากการที่เราไปสเกาต์มาก่อนแล้ว มีหน่อส้มอีกอันหนึ่งที่ เราก็ นั่น เราก็จะรู้ว่า เขาก็ดองหน่อไม้ของเขาเอง ใช่ ด้วย ทุกบ้านดองหน่อไม้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ใช่ใช่ เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่อ่ะมันคงจะอยู่มีส่วนหนึ่งเป็นป่าเยอะอ่ะมันจะเจอแบบป่าไม้ไผ่อ่ะซึ่งมันจะมีหน่อไม้เยอะเขาก็จะดองกันใช่ป่ะถ้าชอบแกงของเราไม่ล้วนดีนะไปถูกที่ ร้านแม่ล้วน พริกแกงของการทำหน่อส้มเขาหน่อส้มอะไรนะเขาใช้พริกแกงอะไรบ้างนะพริกแห้ง พริกแห้งหัวหอม ปั่นกับหอมแดง หัวหอม แล้วก็เกลือ เกลือครับ ใช่ป่ะมันเป็นพริกแกงที่ เป็นสี เละ ส้มเละ พริกแกงที่เละๆเพราะว่ามี มันจริงๆมันเหมือนพริกแกง หอมเยอะ มันเหมือนพริกแกงส้มแต่มันใช้แค่นี้แหละ หอมพริกแล้วก็เกลือแค่นั้นเอง แค่นี้ นะครับกับผงนัว นิดนึง มันเยอะมากมันจะได้เจ็บเราก็เจอกับแกเนี่ยคือแกงหน่อส้มคำว่าส้มของคนลาวกับคำว่าส้มของคนต่างจังหวัดบางทีแปลว่าเปรี้ยว จริงๆคำว่าส้มมันคือคำแท้ของไทยที่แปลว่าเป เปรี้ รี้ ย ยว ว อ่า แกงส้มก็คือแกง เปรี้ยว เหมือนมะเขือส้มอ่ะ ใช่ ที่ ก็เปรี้ อี ยว สานที่เราไปส้มตำอ่ะก็คือมะ มะเขื เขื อ อ เป เป รี้ รี้ ย ยว วหมูมันสุกหรือยังเนี่ย สุกแล้ว แล้วแต่มันเหลือยังไม่เปื่อย ไม่นุ่ม มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนแกงจืดไก่แต่ว่ามีเปรี้ยวแกงจืดหน่อไม้ที่เราชอบกินอะ หน่อไม้ใส่หมูแต่เป็น แกง น้ำ จื ใส ดหน่อไม้ใส่ไก่ ใส่หมูใส่ไก่ ไก่กับกระดูก ใส่ อะ หมู แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดเราไปเจอแม่ครัวไทยทรงดำ แกงหน่อส้ม เป็น เนาะ แกงหน่อ แกงหนังส้ม แกงหน่อส้มหมูสามชั้น หมูสามชั้นของป้าหมึก ซึ่งเป็นแม่บ้านของอบต.ชื่อหนองปรง ไหที่ห้า โอ้ยไหไม่รู้ว่ากี่ไหเท่าไหร่ ปีหนึ่งทำกี่ไหบ้าง ทำเป็นร้อยๆไห กินเองหรือขาย ขายด้วยกินด้วย ต้องดันไปให้มัน แล้วทำไมเขาอะต้องไปเป็นเลือกใจที่สุดเป็นป้าล่ะ ก็ไม่รู้ ป้า เหมื อน กัน ร่อยใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา ป้าชื่ออะไรเอ่ย ป้าหมึกค่ะ ปลาหมึกหน่อไม้เปรี้ยวออกไปทางหอม หมายถึงว่าชอบจะอนุญาตให้ดมได้ เอากล้อง ขอโทษนะคะ ปูมาดม กลิ่นดีนะ ก็หมายถึงว่าแกทำขายด้วยไง แต่อย่างเมื่อวานที่เราไปบ้านไทยทรงดำวันนั้นน่ะเขาควักออกมาจากไหมันจะเป็นอีกแบบ ใช่ อันนี้มันไม่ มันเป็นอีกแบบคือมันต่างกันยังไง มันเปรี้ยวแบบมีทิศทาง อันนี้มันไม่ฉิวอ่ะ ไม่เปรี้ยวแบบรู้ว่าไม่เคยกินแบบนี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะอร่อย ชิมไหมคะ ไปทางหอม ลองชิมลองหยิบมาชิมสักคำก็ได้ ชิม หมาย ได้ ถึง ไหม ว่า คะ เขากินแบบนี้ได้เลยเหรอ ได้ลองกิน หมายถึงเวลาป้ากินกับน้ำพริกป้าก็หยิบอย่างนี้ไปกินเลยใช่ไหม คือเราเอาจะเอามาจิ้มอ่ะอยากกินดิบๆว่ามันเปรี้ยวไหมลองมาชิมดู ว่าถ้ามันเปรี้ยวเราถึงจะเอาไผ่นั้นมาแกง เราต้องชิมอยู่แล้ว ใช่ ป้าอยากให้ชิมเพราะว่าอย่างเนี้ยเปรี้ยวขนาดนี้กำลังพอดี ใช่ไหม ใช่ งั้นป้าต้องชิมก่อน แซ่บไหม แซ่บที่ทำเองอ่ะ เห็นไหมอร่อย เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวโดด อ่ะป้า วันนี้เราจะทำแกงหน่อส้มป้าเริ่มเลย
ป้าเอาหน่อไม้มากี่โล2 โล ก็ใส่ไปครึ่ง ต้องใส่ครึ่งหนึ่งของหมู มันคือพริกแกงเลยจ้ะ พี่แกงส้มพอโขกมาแล้วมันจะออกมารูปนี้ ใส่อีก3 ขีด ครึ่งโล ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งโลค่ะ ประมาณ3 ขีดครับ เพราะว่าเราต้องดูว่าหน่อส้มเรา มันไม่ถึง เยอะไหมน้อยไหม แล้วแม่ทันได้อยู่บ้านตรงนี้ไหมคะ อยู่ค่ะ อ๋อนี่เป็นบ้านทรงของไทยทรงด ใช่ สมัยก่อน ำแล้วเรานอนข้างบนเหรอ มันมีข้างบนให้ มันมีสมัยก่อนนอนข้างบนข้างล่างคือจะเป็นใต้ถุนเอาวัวควายเอาไว้ข้างล่าง น้อยนี้คือเหมือนใต้ถุนใช่ไหมคะ ใช่ ที่วัวควาย วัวควายเขาไม่มีที่อยู่ใช่ไหมก็เอาไว้ข้างล่าง แล้วทำกับข้าวตรงไหนครับ ก็บนบ้าน ออกขึ้นบนบ้าน ค่ะ แล้วพวกฟืนไฟแล้วมันไม่ติด ก็ไม่นะ มันจะมีนอกชานไปข้างนอกอีก พี่แล้วบ้านอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเหรอ ค่ะ นี่คือของจริงใช่ไหม ของจริงตั้งแต่ดั้งเดิมบรรพบุรุษเลย เราก็เลยอัตลักษณ์คือเอามาทำเป็นแบบอย่างไว้ ให้คนรุ่นหลังว่าเฮ้ยไอเนี่ยคือบ้านไทยทรงดำ ไทยทรงดำแต่บรรพบุรุษที่เขาโยกย้ายเข้ามาในแผ่นดินไทย ก็อร่อยนะ เป็นไงบ้าง ถ้าหน่อส้มไม่อร่อย แกงก็ไม่อร่อย ยังไงก็ไม่อร่อย ใช่ ถ้าหน่อส้มอร่อยกรอบอร่อย แกงไงก็อร่อย แสดงว่าเราต้องมาสั่งหน่อส้มจากป้าหมึก ดีป่ะ ได้ ส้มอร่อยนะเนี่ยร้านนี้อร่อย จริงๆเพชรบุรีเราก็มาบ่อยนะ มาก่อนที่เราจะทำสารคดีกัน มาหลายรอบ นะฮะมาหลายรอบเนื่องจากว่าเราติดใจอาหารที่นี่แหละ ก็มาตามลายแทงทุกครั้งนะครับ ก็เป็นเรื่องนักสืบทุกครั้งน้ำดือฮะได้น้ำปลาพริกหน่อยเด็ดเลย เรื่องอาหารเป็นเรื่องรสนิยม หมู่บ้านติดกันยังกินรสไม่เหมือนกัน บ้านติดกัน ก็ยังไม่เหมือน ยังไม่เหมือนกัน เป็นไงฝีมือแม่ เจอแกงนี้เข้าไปนะครับ เอาอะไรมาแรกก็ไม่ยอม บางทีเรากินรสที่แม่เราทำนี่แหละ พอต่อมาเราได้เมียเรามาจากบ้านอื่น เราก็กินรสที่เมียเราทำไปทำมาคุ้นรสเมียมากกว่ารสแม่อีก ได้นะครับขนาดนั้นนะคะ หอมมะแข่นเลย แล้วมา พอเรากินไม่หอมเท่าไหร่ ถึงอันนี้ถึงเครื่อง คือจริงๆแล้วเอาจริงๆเราก็รู้พอๆกับคนดูอะเอาตรงนะตอนมาเพชรบุรีก็รู้จักเพชรบุรีอ่านมากหน่อย แต่ว่าจริงๆอะหลายๆเรื่องก็มาเห็นที่เพชรนะ ซึ่งเราอยากให้คนดูอย่าปิดกั้นนะ อย่าไปคิดว่าเราต้องรู้ทุกเรื่อง ใช่ เราไม่ใช่ มีเรื่องที่เราไม่รู้ เยอะแยะ มาก แล้วมันตื่นเต้นมากกว่าด้วยซ้ำที่ไม่รู้ ใ